สงครามยูเครนรัสเซียก็ผ่านพ้นไปแล้ว6 เดือนนะครับแล้วก็เห็นความวุ่นวายหรือความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายแต่ว่ารัสเซียก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรยูเครนได้ถือไม่สามารถชนะสงครามนี้ได้นั่นเองเพราะว่าด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างทำให้ยูเครนสามารถยืนหยัดต่อสู้ต่อรัสเซียได้นั่นเองปัจจัยสำคัญที่เราจะได้มาวิเคราะห์ก็คือ 1. ความที่คนยูเครนพร้อมที่จะเสียสละตัวเองไม่ว่าชีวิตไม่ว่าการงานเพราะว่าตัวเองถูกภาวะบีบคั้นให้อยู่ภาวะสงครามแม้ว่าตัวเองไม่เคยเป็นทหารไม่เคยจับอาวุธทิ้งต่างๆพร้อมที่จากครอบครัวจากการงานมาถืออาวุธที่ป้องกันประเทศนั่นเองแม้ชีวิตตัวเองจะไม่ยอมเสียดายเพราะว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของเรานั่นเองก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยนดีความเป็นผู้ที่รักชาติรักเป็นหนึ่งของตัวเองและปัจจัยที่2ที่ทำให้เกิดความยืนหยัดต่อสู้กับรัสเซียได้ก็คือความเห็นอกเห็นใจต่อนานาชาติไม่ว่าฝั่งอเมริกาฝั่งนาโตหรือฝั่งยุโรปหรือสิ่งต่างๆแคนาดาที่เคยส่งมาเงินทองอาวุธต่างๆนั่นเองก็เราได้เห็นว่าถ้าเรามีจิตใจอย่างหนึ่งถ้ามันจิตใจเข้มแข็งที่สามารถเสียสละได้ทุกอย่างเพื่อแผ่นดินบ้านเกิดนั่นเองเราสามารถยืนหยัดต่อสู้ได้ทุกวันนี้เพราะเหมือนกับเราที่เคยชาวบ้านบนบรรพบุรุษของเราคือชาวบ้านบางละจันนะครับที่ยืนหยัดต่อสู้กับทัพของข้าศึกที่มาลุกลานเราแม้เป็นหมู่บ้านเล็กๆก็สามารถตั้งทัพต่อกรได้เป็นหลายเดือนเนี่ยแต่ว่าที่แพ้ไปเพราะไม่ได้รับการสนับสนุนทางอาวุธในทางกำลังนั่นเองทำให้ชาวบ้านบรรณาจันต้องถูกทำลายไปนี่เราว่ากำลังใจเกินร้อยแต่ว่าขาดความกองหนุนช่วยเหลือก็ทำให้แพ้เองแต่ยูเครนมีกำลังใจเปี่ยมล้นที่จะปกป้องประเทศตัวเองได้รับการช่วยเหลือจากนานาชาติจึงอยู่ได้ยืนหยัดถึง6 เดือนแล้วว่าแต่ภาวะตอนนี้จากที่รัสเซียเคยได้เปรียบเพราะว่าได้ยึดดูทั้งทางดินต่างๆนั้นเนี่ยลุกเข้ามาทางตอนใต้ตอนฝั่งทะเลดำใช้ยิงมาทางขีปนาวุธทางเรือมั่งยิงปืนใหญ่ใส่มั่งยิงเครื่องบินมามั่งจนทำให้ยูเครนเพลียงพล้ำแต่ว่าตอนนี้ดูแล้วสงครามมันคงจะเป็นฝ่ายที่ยูเครนได้เปรียบมากเพราะว่าได้รับอาวุธที่มีประสิทธิภาพเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้นรัสเซียใช้อาวุธที่มีหนักขึ้นต่อทำลายบ้านช่องทำลายสิ่งต่างๆเครื่องสาธารณูปโภคของใช้สิ่งต่างๆเกินนานาชาติก็เลยจัดอาวุธที่มาพอสมเนื้อสมน้ำสมเนื้อกันต่อสู้กันไปเป็นเมื่ออาวุธพระเอกตอนนี้คือไฮมาร์ดนะ M142 เองแล้วก็ได้โดรนคอยชี้พิกัดแล้วก็ให้ไฮมาร์ดยิงต่อโต้ไม่ว่าปืนระยะไกลหรือปืนสิ่งต่างๆที่อังกฤษมาเหมือนกันเนี่ยปืนใหญ่ที่ต่างๆก็มาเขานับว่าเป็นประโยชน์ได้รับความช่วยเหลือนั่นเองทำให้สามารถยืนหยัดต่อสู้ที่จะขับไล่อเมริกาของรัสเซียไปได้ตอนนี้นึกลักกับแคว้นไครเมียนั่นเองก็วันชาติก็จะจัดการจัดเสร็จสิ้นไปแล้วจะเป็นวันชาติที่ดูจะหงอยเหงาเศร้าส้อยแต่ก็แฝงไปด้วยความฮึกเหิมเพื่อปลุกกำลังใจของคนยูเครนนั่นเองทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจของนานาชาติมากขึ้นพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกสิ่งต่างไม่ว่าเงินทองไม่ว่าอาวุธแม้แต่ซาอุดิอาระเบียพร้อมที่จะเอาอาวุธที่เคยซื้อจากรัสเซียเพราะว่าอาวุธรัสเซียเพราะว่าทำให้ยูเครนรู้วิธีการใช้งานได้ดีแม้ฝั่งยุโรปก็จะให้มิก29ประเทศทางฝั่งยุโรปแล้วก็ให้ปืนใหญ่กระสุนไม่ว่าโดรนเดี๋ยวนี้อเมริกาจะเอาโดรนให้โดนขนาดจิ๋วบางโดนอเมริกาเซ่โดนสอดแนมสิ่งต่างๆเพื่อช่วยเหลือยูเครนเพราะไม่ต้องการให้ยูเครนพ่ายแพ้สงครามหรือว่าความไม่อกเห็นใจต่อผู้ที่ถูกกระทำย่ำยีนั่นเองแต่คนละกับฝ่ายรัสเซียกลายเป็นผู้ถูกประณามว่าเป็นผู้ลุกลานคนอื่นทำให้เกิดความวุ่นวายเดือดร้อนไปทั้งชีวิตและทรัพย์สินของคนยูเครนนั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำให้เกิดเป็นความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนั่นเองพอดูแล้วสงครามนี้คงจะอีกยาวนานแต่ก็บางคนที่ได้ดูข่าวก็มีความเห็นอกเห็นใจทั้งยูเครนแต่ว่าทางรัสเซียก็คงเห็นใจแค่ทหารที่ต้องจากบ้านเมืองว่าครอบครัวมาที่ถูกปูตินเกณฑ์มาพอที่ข่าวว่าตายประมาณ 80,000 นายแล้วจะประเกณฑ์มาใหม่อีกก็คงอีกยาวนานเท่า
หาจุดจบลงไม่ได้อยู่รัสเซียจะถอยก็ถอยลำบากเพราะว่าเดินเข้ามาก้าวแล้วจะถอยคงเกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงต่อสิ่งต่างๆนานาอาวุธที่เราเคยบุกเข้ามากลายเป็นว่าไม่มีประสิทธิภาพที่ต่อกรได้การเลยทำให้อเมริกาที่ตอนนี้คือไฮมาร์ดกลายเป็นพระเอกขายได้ดีไปในน้ำเทท่านั่นเองเราวางใจเป็นกลางเราวางพูดในความถูกต้องก็คือรัสเซียเป็นผู้ลุกลานเขาเองนะยูเครนก็เป็นผู้ที่ถูกเห็นใจว่าเป็นผู้ต้องต่อสู้ต่อกรต่อผู้อาริราชศัตรูที่มาลุกลานนั่นเองก็พูดเพื่อวันสำคัญของวันยูเครนแล้วก็เหตุผลปัจจัยอะไรที่ทำให้ยูเครนต่อต้านรัสเซียได้ถึงวันนี้ก็คือตัวของคนยูเครนเองที่มีความกำลังใจเข้มแข็งพร้อมได้ปกปักรักษาดินแดนและก็มีความเห็นอกเห็นใจคอยช่วยเหลือจากนานาชาตินั่นเองถึงให้ต้องยันหยัดต่อรัสเซียทุกวันนี้รัสเซียก็คงจะคิดไม่ออกคิดไม่ถูกว่าจะทำอย่างไรต่อดีแต่ก็คงมีทางออกได้สักวันอย่างน้อยรัสเซียคงจะคิดได้หรือว่าประชาชนรัสเซียคงจะมองหรือว่าการกระทำของปูตินเนี่ยคงทำให้ตัวเองติดในภาวะสงครามเขาอยากหมากแพงคนไม่ซื้อถูกกีดกันทางการค้าไม่แต่ประชาชนบางคนก็ไม่สามารถไปไหนต่างประเทศได้เพราะเป็นคนรัสเซียนั่นเองเกิดผลพวงทำให้เดือดร้อนไปทั่วหน้าไม่ว่าตรงประเทศรัสเซียเองหรือคนนานาชาติต่างชาติต่างๆนานาสักวันหนึ่งก็จะแพ้ภัยไปตัวเองนะครับเนี่ยก็มาพูดพอเป็นข่าวเกิดงานไปตามกระแสครับใครชอบใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ